เสร็จแล้วข้าวผัดไข่จัดเสิร์ฟได้ อย่างที่บอกนะคะ ผัดไข่เนี่ยจนสุกล้วนก่อนเลยนะให้เขาแบบล้วนกระจายไปทั่วไข่ไม่ติดกับกระทะผัดเสร็จแล้วค่อยใส่ข้าวลงไปแล้วข้าวก็จะไม่ติดกระทะข้าวผัดไข่ง่ายๆพี่ปาเขาอยากกินใส่น้ำมันลงไปเลยพอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปเมื่อกี้ฝนตกแบบหยุมหยิมหยุมหยิมใช้กระเทียมไทยผัดนะคะแครอทต้นหอมในส่วนหัวที่เป็นสีขาวนะแล้วก็หอมแดงหรือหอมใหญ่ตามชอบเลยใส่ผักอะไรก็ตามใจเลยนะคะแล้วแต่ชอบเลยเป็นข้าวผัดไข่นะไม่มีเนื้อสัตว์ก็จะใส่ไข่2 ฟองพริกไทยอร่อยง่ายๆด้วยทาคุมิถ้าเราผัดไข่จนสุกแห้งร่วนก่อนข้าวจะไม่ติดกระทะนะแล้วก็ผัดไปประมาณ 70% นะคะไม่สุกมากใส่ต้นหอมแล้วก็มะเขือเทศและบ้านเราจะใส่พริกขี้หนูนิดนึงผัดจนเข้ากันนะข้าวไม่ติดเป็นก้อนเสร็จเรียบร้อยข้าวผัดไข่ง่ายๆสไตล์ฟู้ดเดย์เสร็จแล้วข้าวผัดไข่จัดเสิร์ฟได้อย่างที่บอกนะคะผัดไข่เนี่ยจนสุกล้วนก่อนเลยนะให้เขาแบบล้วนกระจายไปทั่วไข่ไม่ติดกับกระทะผัดเสร็จแล้วค่อยใส่ข้าวลงไปแล้วข้าวก็จะไม่ติดกระทะน้ำมันกำลังดีเลยก็จะไม่เลี่ยนด้วยใช่ไหมมะนาวหน่อยเสร็จข้าวผัดไก่ฟู้ดเดย์คุกกิ้งแคมปิ้งกินเที่ยวเสร็จเรียบร้อยเมนูแรก